มาพบกับคิส DIY อีกครั้งค่ะวันนี้จะชวนน้องๆมาตกแต่งเมนูขนมปังทาหน้าด้วยช็อกโกแลตสเปรดธรรมดาให้หน้าตาน่ารักน่ารับประทานไปดูวิธีทำขนมปังหน้ามินเนี่ยนกันเลยค่ะมาเริ่มทำส่วนตัวของมินเนี่ยนก่อนนะคะทาช็อกโกแลตบนขนมปังแบบนี้ทาไปประมาณครึ่งแผ่นนะคะแล้วเราก็จะได้ส่วนตัวของมินเนี่ยนนะคะทีนี้ก็มาทำในส่วนของตากันต่อเลยบีบช็อกโกแลตทาขนมปังเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะขนมปังหน้ามินเนี่ยนนอกจากน่ารักและอร่อยแล้วน้องๆยังได้ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกฝีมือในการวาดรูปด้วยนะคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูอะไรมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ